นะคะทุกคนครูมาแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาไลฟ์กันในเรื่องของ4สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเดินผิดทางนะคะโอเคเดี๋ยวครูขออนุญาตดูนิดนึงนะคะว่ามีใครเข้ามาแล้วบ้างเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกไลฟ์หนึ่งนะคะที่พิเศษมากๆเลยเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตโดยที่มีพลังโดยปราศจากรู้ว่าแบบว่าตัวเราอะเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำอะไรและต้องการที่จะเป็นหรือทำสิ่งไหนนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยโอเคเดี๋ยวครูขออนุญาตดูนิดนึงนะคะว่ามีใครเข้ามาบ้างแล้วเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำอะไรและต้องการที่จะเป็นหรือทำสิ่งไหนนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยโอเคสวัสดีค่ะคุณพระดียานะคะคุณพรณพัฒน์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยโอเคสวัสดีค่ะคุณชนาภานะคะโอเคสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะในชีวิตคุณมีชีวิตครั้งหนึ่งคุณเกิดมาแล้วนะคะคุณมีโอกาสเลือกได้ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหรือเดินไปผิดทางแล้วก็พบแต่เรื่องที่มันไม่ค่อยโอเคสำหรับคุณแล้วก็มีชีวิตในแบบที่ปล่อยให้โชคชะตาฟ้าลิขิตหรืออะไรต่างๆหรือคุณจะเลือกกำหนดและควบคุมชีวิตของคุณเองนะคะวันนี้คุณเลือกได้และวันนี้นะคะครูเอา4สัญญาณสำคัญมากเลยนะคะที่จะบ่งบอกว่าณตอนนี้คุณไปถูกทางหรือยังคุณเริ่มเดินไปถูกทางหรือยังหรือคุณกำลังไปผิดทางอยู่นะคะคุณควรจะแก้ไขอย่างไรวันนี้ครูมีเทคนิคต่างๆเหล่านี้มาบอกพวกคุณนะคะที่จะทำให้คุณสามารถที่จะกลับมาเดินได้ถูกทางแล้วก็สามารถที่จะสร้างชีวิตของคุณให้ไปเป็นในแบบที่คุณต้องการได้นะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายเพื่อนๆสักเล็กน้อยนะคะคุณสายชนสวัสดีค่ะคุณจินัดดาคุณอิสลานะคะคุณแพทคุณสมจิตคุณสาวินีคุณชนาภาคุณพรณพัฒน์นะคะคุณจินัดดาโอเคคุณพิรุณพัฒน์นะคะโอเคคุณโบวี่นะคะคุณพัทรทิชาคุณสัญชัยเซนะคะคุณตุ๊นะคะมะปรางคุณชุติมานะคะคุณอภิพรนะคะคุณวลินตาบอกว่าโชคดีจังนะคะวันนี้นะคะคุณพนิยาบอกแชร์และเชิญยกเฟซเรียบร้อยค่ะครูนะคะคุณนัชนกนะคะสวัสดีค่ะครูจะบอกว่าใครที่ดูอยู่ไลฟ์สดๆวันนี้นะคะคุณโชคดีมากเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเลยคุณเห็นคนที่ไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตไร้จุดมุ่งหมายแล้วก็ไม่มีพลังไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ชีวิตฉันดีหรือไม่ดีใช้มันเลื่อยเปื่อยแบบนั้นแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นมากำหนดชีวิตคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งบอกว่าชีวิตเนี้ยมันขึ้นอยู่กับกรรมเก่าหรือเป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยทำให้ตัวเองมีชีวิตเป็นแบบนี้แล้วก็ยอมใช้ในแบบนั้นหรือบางคนแย่กว่านั้นก็คือต้องอดทนทำงานที่ตัวเองไม่ได้ชอบไม่ได้รักไม่ได้ถนัดเพียงเพื่ออดทนไปเพื่อที่จะหาเลี้ยงชีพเท่านั้นนะคะชีวิตมนุษย์มี2 อย่างที่สำคัญที่สุดคือ passion and purpose ถามว่าสำคัญยังไงนะคะ passion and purpose นี่สำคัญมากนะคะก็คือ passion คือสิ่งที่เรารู้ว่าเป็นแรงขับเคลื่อนของเราเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากว่าเรารักเราชอบอะไรเราถนัดอะไรเป็นพิเศษและสิ่งเหล่านั้นที่จะช่วยให้มาเติมเต็มชีวิตคุณส่วน purpose เนี่ยคือจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของมนุษย์ทุกคนเราทุกคนเกิดมาเพื่อทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้นนิดนึงด้วยพลังบางอย่างในตัวเราด้วยทักษะบางอย่างในตัวเราด้วยสกิลด้วย purpose ที่เป็นจุดมุ่งหมายของเราที่ติดตัวเรามาแต่กำเนิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นคุณสามารถทำให้โลกนี้มันได้อยู่ขึ้นได้พร้อมๆกับการทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็สามารถที่จะมีรายได้ไปพร้อมๆกับมันสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตมีอิสระในการใช้ชีวิตและมีทุกอย่างได้นี่คือสิ่งที่สำคัญและนี่คือการใช้ชีวิตที่ถูกต้องนะคะ
โอเคนี่คือการใช้ชีวิตที่ถูกต้องนะคะคุณพานิยาสวัสดีค่ะโอเควันนี้นะคะครูขอบอกว่าอย่างแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือวันนี้คุณมีความสุขในชีวิตของคุณแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะครูขอถามคุณแบบนี้ถ้าคุณให้คะแนนชีวิตของตัวคุณเอง1 ถึง 10คุณให้กี่คะแนนตอบตัวครูมาใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยชีวิตคุณวันนี้การใช้ชีวิตของคุณไลฟ์สไตล์ของคุณหน้าที่การงานและทุกอย่างในชีวิตของคุณคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็นอยู่กี่คะแนนจาก1 ถึง 10วันนี้นะคะครูจะบอกว่าไม่มีถูกไม่มีผิดคุณให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คุณยิ่งรู้ว่าณตอนนี้คุณต้องปรับเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนใครที่ให้คะแนนตัวเองเยอะก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนน้อยกว่าคนอื่นนะคะใครที่ให้คะแนนตัวเองน้อยๆจงรู้ไว้เลยว่าณวันนี้คุณอยู่ผิดที่ผิดทางแล้วคุณต้องปรับอะไรบางอย่างในชีวิตคุณนะคะเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะคุณโชติรสบอกว่าโชคดีที่เจอครูนะคะพิมพ์กันลงมาเลยนะคะครูอยากรู้ว่าค่าเฉลี่ยหรือว่าaverage ของคนที่ดูไลฟ์ครูอยู่ตอนนี้เท่ากับประมาณกี่คะแนนครูจะได้สอนแล้วก็ปรับจูนพวกคุณได้อย่างถูกต้องนะคะพิมพ์กันมาเลยนะคะโอเคคิดถึงเหมือนกันค่ะคุณนิวโอเค4 คะแนนนะคะ3 คะแนน5 คะแนน8 คะแนนนะคะหลายๆคนมีจำนวนคะแนนนะคะไม่เท่ากันไม่เป็นไรไม่มีผิดไม่มีถูกไม่ได้หมายความว่าณตอนนี้คุณไม่ชอบชีวิตตัวเองแล้วอนาคตคุณจะมีชีวิตที่ดีกว่าวันนี้ไม่ได้นะคะครูจะบอกเลยว่าเราสามารถสร้างและสามารถปรับเปลี่ยนได้เสมอแต่เมื่อคุณได้เริ่มนะคะให้คะแนนตัวเองเป็นครั้งแรกคุณจะรู้ว่าตอนนี้มีบางอย่างที่คุณไม่พอใจในชีวิตของคุณละคุณต้องปรับละคุณต้องเปลี่ยนละคุณต้องฝึกละคุณต้องทำอะไรบางอย่างละเมื่อคุณรู้แบบนี้คุณก็จะได้สร้างมันได้ปรับมันได้เปลี่ยนมันให้ดีขึ้นแต่ถ้าคุณไม่เคยเลยที่จะตรวจสอบว่าชีวิตของคุณตอนเนี้ยคุณพอใจหรือเปล่าคุณใช้ชีวิตไปเลื่อยเปื่อยไปวันๆมัวซัวไปวันๆแล้วก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆไม่มีทางเลยที่คุณจะรู้ว่าณตอนนี้คุณอยู่จุดไหนแล้วคุณต้องทำอะไรบ้างนี่คือสิ่งที่ครูอยากให้ทุกคนต้องทำนะคะถ้าใครสัญญาณขาดหายลองออกเข้าใหม่ดูนะคะโอเคสวัสดีทุกคนนะคะโอเค7 คะแนน5 คะแนนนะคะใครที่เข้ามาทีหลังนะคะตอนนี้ครูให้ทุกคนให้คะแนนความสุขในชีวิตของคุณเองว่าตอนนี้การใช้ชีวิตของคุณความรู้สึกหรือการคุณชอบชีวิตตัวคุณเองแค่ไหนจากระดับ1 ถึง 10นะคะลองให้คะแนนตัวเองดูจาก1 ถึง 10คุณให้ตัวเองกี่คะแนนนะคะแล้วพิมพ์ลงมาได้เลยครูจะได้รู้ว่าตอนนี้นะคะครูให้กี่คะแนนนะคะโอเคถ้าใครที่สัญญาณไม่ค่อยดีลองออกเข้าใหม่ดูนะคะโอเคหลายๆท่านอาจจะฝนตกเนาะณตอนนี้ช่วงหน้าฝนนะคะอาจจะเป็นแบบนั้นโอเคส่วนใหญ่นะคะก็จะอยู่ที่5 6 7 8ราวๆนี้เนาะที่ครูเห็นเยอะที่สุดนะคะ5ค่ะ5 6 7 8 5 6 7 8นะคะโอเคไม่ว่าคุณจะให้เยอะห้ามกดคะแนนตัวเองให้จากความรู้สึกจริงๆห้ามกดคะแนนตัวเองแล้วก็ห้ามสปอยคะแนนตัวเองด้วยนะคะเอาที่คิดว่าเรารู้สึกแบบนี้จริงๆเอาความคิดแบบแรกของเราว่าจาก10แล้วให้เท่าไหร่แล้วก็ให้เลยไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีบวกไม่มีลบนะคะครูจะบอกว่ายิ่งคุณให้คะแนนตัวเองสูงมากเท่าไหร่นั่นแปลว่าคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จและความสุขในชีวิตมากเท่านั้นแต่ไม่ต้องตกใจใครที่ให้คะแนนน้อยไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณกำลังแย่ no แต่นี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่สุดเลยค่ะที่คุณกำลังจะได้ปรับเปลี่ยนหรือเดินชีวิตให้ถูกทางคุณต้องทำอะไรบางอย่างกับชีวิตคุณละใครที่ให้คะแนนตัวคุณเองน้อยกว่า5นะคะน้อยกว่า5นะคุณต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตคุณแล้วจริงๆแล้วครูจะบอกว่าคนที่มีความสุขกับชีวิตตัวเองนะคะควรจะให้คะแนนตัวเองเต็ม10
ตลอดในทุกด้านเลยไม่ใช่แค่ในเรื่องของความสุขอย่างเดียวถ้าคุณใช้กฎแรงดึงดูดเก่งคุณ living with your passion and purpose นั่นคืออะไรคือใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของคุณเป็นจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณสิ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนเป็น passion ที่แท้จริงของคุณเนี่ยครูเชื่อมั่นเลยว่าคุณจะต้องให้คะแนนตัวเอง10หรือเกินด้วยซ้ำนะคะดังนั้นนี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะคะในชีวิตของคุณเลยนะคะสัญญาณติดเหรอคะทีมงานช่วยเช็คหน่อยค่ะว่าเป็น Wi-Fi หรือเป็นสายแลนติดขัดมีหลายคนบอกว่าสัญญาณขาดหายนะคะโอเคข้อแรกนะสำคัญที่สุดเลยนะคะคุณไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตข้อแรกเลยนะถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณชีวิตคุณน่ะยังไม่ได้มีความสุขแบบที่คุณต้องการคุณยังไม่ได้รักชีวิตตัวคุณเองเหมือนที่คุณต้องการคุณยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะตื่นมาแบบที่คุณต้องการคุณยังไม่รู้สึกชอบทุกอย่างในชีวิตของคุณในทุกด้านแบบที่คุณอยากให้มันเป็นคุณยังไม่ได้มีไลฟ์สไตล์แบบที่คุณต้องการยังไม่มีประสบการณ์นะคะแห่งความสนุกสนานล่าเริงเบิกบานใจคือ joyful นั่นเองนะคะครูจะบอกแบบนี้วิธีเทสก็คือถ้าคุณรู้สึกว่าณตอนนี้ชีวิตคุณเติมเต็มแล้วคุณมีความสุขในทุกๆวันนะคะแพชชั่นของคุณคืออะไรคุณรู้จุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณคืออะไรคุณรู้คุณทำแล้วคุณก็สร้างไปตามนั้นแล้วชีวิตคุณสนุกเต็มไปด้วยความสุขรู้สึกดีตลอดเวลาอันนั้นคือถูกต้องนะคะแต่ถ้าหากคุณเป็นนะคะตามที่ครูบอกคือ1ไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตไม่มีประสบการณ์แห่งความสนุกสนานล่าเริงเบิกบานใจอันนี้คือคุณกำลังไปผิดทางถ้าคุณใช้ชีวิตตามจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชีวิตคุณหรือว่า purpose คุณจะมีความสุขกับทุกๆประสบการณ์ในชีวิตแม้กระทั่งในช่วงที่เจอกับความท้าทายบางอย่างคุณก็ยังจะแฮปปี้ที่จะผ่านมันไปได้นี่คือการใช้ชีวิตอย่างกระตือรือร้นมีพลังมีความสุขล่าเริงเบิกบานตลอดเวลาถ้าคุณเป็นแบบนั้นคือถูกแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นณวันนี้คุณกำลังเดินผิดทางอยู่นี่คือสัญญาณข้อที่1นะคะนี่คือสัญญาณข้อที่1โอเคแชร์กันไปเยอะๆนะคะถึง150คนแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มข้อต่อไปนะคะครูจะบอกแบบนี้คนเรานะคะมีอยู่2อย่างที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรเมื่อคุณมี2อย่างนี้คุณจะมีแรงขับเคลื่อนในชีวิตนะคะที่จะก้าวต่อไปในการทำสิ่งต่างๆแล้วเมื่อคุณได้ทำในสิ่งที่มันเป็นแพชชั่นของคุณด้วยคุณจะยิ่งมีความสุขรู้สึกดีกับมันตลอดเวลานะคะหลายๆคนบอกสัญญาณไม่ดีนะคะโอเคข้อ2ละกันงั้นเดี๋ยวเรารีบไปให้จบเลยแล้วกันนะคะข้อ2คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวคุณเองหรือชีวิตของคุณนั้นตกอยู่ในการควบคุมของคนอื่นรู้สึกว่าควบคุมชีวิตของตัวคุณเองไม่ได้เลยเนี่ยมีใครบางคนควบคุมชีวิตของคุณอยู่หรือมันต้องไปเป็นไปตามโชคชะตาหรือเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉันแท้จริงแล้วครูย้ำเสมอแท้จริงแล้วคุณคือผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองโลกใบนี้นะคะครูจะบอกเลยว่าโลกใบนี้ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราทุกคนเราทุกคนสามารถช่วยให้โลกใบนี้มันดีขึ้นกันคนละนิดได้ด้วยแพชชั่นหรือว่าพรสวรรค์ของเราหรือทักษะบางอย่างที่คุณมีซึ่งแต่ละคนเกิดมาเนี่ยพิเศษกันคนละด้านไม่มีใครเหมือนกันเลยในชีวิตนะคะไม่มีใครเหมือนกันเลยทักษะบางอย่างที่คุณมีตลอดจนความสนใจบางอย่างที่จะทำให้โลกใบนี้มีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปหรืออัปเกรดขึ้นดีขึ้นยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้ครูได้แชร์วิดีโอของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเห็นไหมคะมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขาบอกว่าเขามีความสุขเหลือเกินกับการทำให้คนเนี่ยสามารถคอนเน็กเชื่อมโยงถึงกันและกันได้เขาจึงไม่ตัดสินใจที่จะขายบริษัทจริงๆแล้วสตาร์ทอัพนะคะความหวังหรือความฝันสูงสุด
ของสตาร์ทอัพส่วนใหญ่ 99% เลยก็คือขายบริษัทให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วก็ได้เงินเยอะๆแต่เมื่อมีคนมาเสนอซื้อ Facebook มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กตัดสินใจไม่ขายแล้วประธานกรรมการบริษัทอะไรต่างๆที่ปรึกษาหุ้นส่วนทุกคนลาออกหมดเลยเพราะเขารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่แล้วทำไมถึงไม่ขายแต่มาร์คเขามีจุดยืนของเขาว่าเขามี purpose หรือมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในชีวิตว่าเขาต้องการที่จะรวบรวมและเกิดมันเป็นสังคมที่ยิ่งใหญ่แล้วทำให้คนเนี่ยคอนเนคกันได้มากที่สุดเชื่อมต่อกันได้มากที่สุดเขาจึงตัดสินใจทำต่อจนกลายเป็นบริษัทระดับโลกเป็น Facebook อยู่อย่างทุกวันนี้นี่คือเขามี purpose เขามีจุดมุ่งหมายเขามีจุดมุ่งหมายในชีวิตอย่างแท้จริงว่าเขาต้องการทำอะไรเพื่ออะไรเมื่อเราชัดเจนว่าเราทำอะไรเพื่ออะไรเพื่อสิ่งไหนเราสามารถที่จะสร้างทำกำหนดแล้วก็สำเร็จในเรื่องต่างๆได้นะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญใครที่เข้ามาใหม่ตอนนี้ตอบคำถามคุณครูก่อนว่าณวันนี้คุณให้คะแนนกับชีวิตตัวเองเท่าไหร่จาก1 ถึง 10คุณมีความสุขกับชีวิตกับไลฟ์สไตล์ของคุณกับทุกอย่างในชีวิตคุณแค่ไหนจาก1 ถึง 10ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะครูอยากให้คุณนะคะโอเคครูอยากให้คุณนะคะลองให้คะแนนตัวเองดูแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างเร่งด่วนแค่ไหนนะคะระหว่างที่ฟังครูไปพิมพ์มาได้ด้วยนะคะโอเค4 สัญญาณที่บอกคุณว่าคุณกำลังเดินผิดทางนะคะครูกำลังสอนคุณว่าให้คุณเช็คชีวิตคุณแล้วณตอนนี้ชีวิตคุณไปถูกทางหรือเปล่าหรือคุณกำลังเสียเวลาทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่อยู่นะคะข้อแรกเลยนะคะใครที่เข้ามาทีหลังเนาะคุณไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่มีประสบการณ์คือคนที่มีความสุขกับชีวิตคือจะต้องมีความรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตเนี่ยเป็นความสนุกสนานล่าเริงเบิกบานใจมีความสุขตลอดเวลาทุกอย่างคือใช่หมดเลยในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนี่คือสิ่งที่ถูกคุณจะมีความสุขกับทุกประสบการณ์แม้กระทั่งตอนที่คุณอาจจะต้องแก้ความท้าทายบางอย่างคุณก็ยังรู้สึกดีกับมันนี่คือตัวอย่างนะคะนี่คือตัวอย่างที่2คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ควบคุมชีวิตของตนเองหรือชีวิตของคุณตกอยู่ในการควบคุมของคนอื่นซึ่งแท้จริงแล้วคุณคือผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวไม่มีใครสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้ทั้งสิ้นและเราทุกคนเกิดมาเป็นคนพิเศษเหมือนกันหมดไม่มีใครนะคะไม่มีใครที่เหมือนกันเลยสักคนทุกคนหน้าตาไม่เหมือนกันแม้แต่ฝาแฝดก็ยังมีบางส่วนที่ต่างกันหน้าตานิสัยใจคอความสามารถความชอบแพชชั่นหรือสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ไม่มีใครเหมือนกันเลยสักคนและครูกำลังจะบอกพวกคุณว่าเราทุกคนมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในซึ่งคุณเองอาจจะรู้แล้วว่าคืออะไรหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าคืออะไรซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะคะมันจะกลายมาเป็นแรงขับเคลื่อนหรือแรงผลักดันให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองรักอะไรชอบอะไรถนัดอะไรอยากทำสิ่งไหนสิ่งนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นแพชชั่นของคุณและเมื่อคุณลงมือเริ่มทำสิ่งเหล่านั้นคุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตคุณมีความสุขเมื่อได้ทำสิ่งเหล่านั้นแพชชั่นกับ purpose แยกกันนะคะมีแพชชั่นแล้วรู้แล้วว่าตัวเองเป็นยังไงหรือต่อให้ไม่รู้หรือว่ากำลังค้นหาก็ตามเมื่อคุณรู้แต่ถ้าคุณไม่มี purpose ชีวิตคุณจะไร้เป้าหมายนี่คือสิ่งสำคัญนี่คือสิ่งสำคัญ purpose คืออะไรpurpose คือเป้าประสงค์หรือจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายในการที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้เช่นคุณเกิดมาเป็นเชฟแพชชั่นคุณคืออยากทำอาหารมีความสุขมากแล้วคุณก็รู้สึกว่า purpose ของคุณบอกว่าเฮ้ยเป้าประสงค์ของฉันหรือจุดมุ่งหมายของฉันจะต้องแบบว่าทำให้คนนะได้กินอาหารที่อร่อยคุณภาพดีที่สุดในโลกแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนี่คือตัวอย่างฉันจะพัฒนาสูตรอาหารที่มันอร่อยที่สุดเลิศเลอที่สุดเพอร์เฟกต์ที่สุดหรือคุณ
มีแพชชั่นเกี่ยวกับอะไรก็ตามคุณก็สามารถที่จะปรับมันนะคะให้มันเป็นจุดมุ่งหมายหรือเป้าในชีวิตของคุณเหมือนอย่างเช่นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขาบอกว่าเขาอยากจะคอนเนคหรือเชื่อมต่อผู้คนเข้าด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นอย่างครูต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนอย่างนี้เป็นต้นนี่คือตัวอย่างไม่ใช่แค่ในเรื่องของแพชชั่นอย่างเดียวนี่คือสิ่งสำคัญนะคะต่อไปคุณต้องหาให้เจอว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำตามสิ่งเหล่านั้นชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะทุกวันคุณจะเป็นความสนุกสนานความเบิกบานล่าเริงไม่รู้สึกว่าคุณได้ทำงานอีกต่อไปนะคะต่อไปข้อที่3วิธีเทสก็คือตอนนี้ถ้าคุณไม่ได้รับใช้ผู้อื่นหรือไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นเลยไม่ได้แบ่งปันผู้อื่นเลยแสดงว่าณตอนนี้คุณยังรู้สึกว่าชีวิตคุณน่ะยังไม่มั่งคั่งเหลือเฟือหรืออุดมสมบูรณ์มากพอคุณจึงไม่มีความรู้สึกของการอยากแบ่งปันให้แก่ผู้อื่นนี่คือเทคนิคที่เช็คได้เลยถ้าคุณรู้สึกแบบนี้อยู่นี่คือผิดทางที่ถูกต้องคือคุณต้องรู้สึกว่าชีวิตคุณนั้นมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วก็พร้อมที่จะมอบคุณค่ามอบแรงบันดาลใจหรือแม้กระทั่งช่วยเหลือผู้อื่นในด้านต่างๆแล้วเมื่อคุณทำสิ่งเหล่านั้นคุณจะสัมผัสถึงความมีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่มากๆในตัวคุณหลายๆคนเลือกที่จะแบ่งปันโดยการไปเป็นอาสาสมัครหลายๆคนเลือกที่จะแบ่งปันความรู้แบ่งปันโอกาสหลายๆคนเลือกที่จะทำบุญแบ่งปันเงินทองแบบไหนก็ได้แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำครูบอกเลยว่าภายในของคุณยังรู้สึกว่าคุณไม่เต็มยังรู้สึกว่าคุณกำลังแบบต้องการอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นหรือเอาตัวเองไม่รอดอยู่พูดกันตรงๆนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อถ้าชีวิตคุณไปถูกทางแล้วคุณต้องรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะแบ่งปันหรือช่วยเหลือหรือรับใช้ผู้อื่นนี่เป็นเคล็ดลับข้อที่3ที่สามารถเช็คได้นะคะว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงและความลับข้อที่4นะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตดูนิดนึงทำไมเหมือนไลฟ์กระตุกนะคะและข้อที่4นะคะข้อที่4ก็คือ111 ล้านคนแล้วคุณออนอุมาบอกนะคะข้อที่4คือในส่วนลึกของคุณถามใจตัวเองเลยถามตอนนี้เลยในส่วนลึกของคุณชอบชีวิตแบบนี้ไหมคุณอยู่ถูกทางหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ถ้าคุณถามภายในของคุณแล้ว inner self ของคุณ subconscious mind ของคุณจะเรียกว่าอะไรก็ตามจิตภายในของคุณลองถามดูซิว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันโอเคหรือยังมันถูกที่หรือยังหรือผิดที่ผิดทางถ้าในส่วนลึกของคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ผิดที่ผิดทางหรืออะไรบางอย่างไม่ค่อยโอเคสิ่งต่างๆในชีวิตที่คุณทำตอนนี้ไม่สามารถเติมเต็มความสุขและความรู้สึกดีๆให้กับคุณได้ณตอนนี้แสดงว่าคุณอยู่ผิดที่ผิดทางถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังโหยหาอะไรบางอย่างอยู่แสดงว่าคุณยังอยู่ไม่ถูกต้องยังอยู่ผิดที่ผิดทางก่อนนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่ครูอยากจะบอกพวกคุณวันนี้สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะถ้าจบไปแล้วคุณอาจจะไปดูย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น4ข้อนี้จะช่วยคุณเช็คได้นะคะครูทวนให้กับพวกคุณ1คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วหรือยังเต็ม10คุณให้กี่คะแนนยิ่งให้คะแนนน้อยยิ่งต้องปรับปรุงพัฒนาข้อที่2คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตนเองอย่างแท้จริงหรือไม่คุณรู้ไหมว่าพรสวรรค์หรือทักษะบางอย่างหรือแพชชั่นของคุณมันคืออะไรเพราะเมื่อคุณทำหรือใช้ชีวิตตามสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะทำให้คุณยิ่งสำเร็จมากขึ้นเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าจะสำเร็จยังไงนะคะข้อ3ก็คือคุณได้รับใช้ผู้อื่นหรือช่วยเหลือหรือแบ่งปันให้กับผู้อื่นบ้างหรือไม่ถ้าคุณได้ช่วยเหลือหรือแบ่งปันให้กับผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอนั่นแปลว่าตัวคุณรู้สึกเติมเต็มจากภายในนะคะและข้อสุดท้ายคุณลองถามใจตัวคุณเองดูในส่วนลึกของคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณมาถูกทางแล้วหรือมันผิดที่ผิดทางคุณถามใจตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าณตอนนี้คุณต้องเปลี่ยนไหมคุณโหยหาอะไรบางอย่างหรือเปล่า
สิ่งต่างๆที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันนี้มันเติมเต็มให้กับคุณไหมจุดประสงค์ของในชีวิตที่แท้จริงของคุณมันคืออะไรถ้าคุณยังไม่รู้ถ้าคุณยังหาไม่เจอครูบอกเลยว่าคุณจะใช้ชีวิตลอยไปลอยมาเหมือนลูกโป่งที่ลอยอยู่ในอากาศแล้วไม่มีจุดหมายว่าจะไปที่ไหนคุณขับเครื่องบินคุณขับเรือคุณขับรถทุกครั้งที่คุณขับออกไปคุณต้องมีจุดหมายว่าคุณอยากจะไปที่ไหนเพื่อทำอะไรยังไงบ้างแต่ถ้าคุณไม่มีแล้วคุณเหมือนกับว่าคุณออกเรือมาขับเครื่องบินมาขับรถมาเท่ากับจำนวนอายุของคุณนั่นแหละคุณอายุ30 40 50 25คุณขับมากี่ปีแล้วแต่คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณต้องการจะไปที่ไหนแล้วเมื่อคุณไม่รู้คุณก็ใช้ชีวิตสเปะสปะไปเรื่อยๆจอดข้างทางบ้างทำนู่นทำนี่บ้างคนนู้นโบกไปที่นู่นก็ตามเขาไปคนนี้โบกรถให้คุณขับไปทางนู้นก็ขับตามเขาไปส่งคนนั้นคนนี้บ้างสุดท้ายคุณก็ไม่รู้ว่าตัวคุณน่ะต้องการจะไปที่ไหนหรือต้องการจะทำอะไรกันแน่จุดมุ่งหมายของคุณคืออะไรกันแน่เพราะฉะนั้นคุณก็เลยกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตสเปะสปะไปหมดนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณคือใครเกิดมาเพื่อทำอะไรและที่สำคัญที่สุดแพชชั่นของคุณคืออะไรคุณรักชอบถนัดอะไรอยากจะทำในสิ่งไหนและ purpose ก็คือเป้าหมายหรือจุดประสงค์ที่แท้จริงในชีวิตคุณคืออะไรนะคะโอเคยังอยู่กันเนาะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าจากประสบการณ์ของครูเลยนะที่ครูแบบว่าปลดล็อกนักเรียนมาในระยะเวลาปีกว่าเนี่ยก็หลักหมื่นนะคะครูบอกเลยว่าครูค้นพบสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้หลายๆคนมาปรึกษาครูแล้วก็ไม่มีความสุขไม่สำเร็จในชีวิตรู้สึกชีวิตไม่ได้เติมเต็มให้กับพวกเขานั่นคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้รักในงานที่เขาทำไม่ได้รักในสาขาอาชีพที่ตัวเองทำอยู่ต้องอดทนนะคะทำสิ่งที่ตัวเองไม่รักเนี่ยส่วนใหญ่นะเพื่อความอยู่รอดเพื่อหาเลี้ยงชีพหรือไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยต้องทำไม่งั้นก็ไม่มีอะไรจะทำไม่มีเป้าหมายต่างๆในชีวิตนะคะเมื่อคนเราทำแบบนั้นไปไม่นานพวกเขาจะหมดไฟคุณก็เช่นกันถ้าคุณทำแบบนั้นไม่นานคุณจะหมดไฟหมดพลังแล้วบางครั้งคุณไม่รู้เลยอะว่าแพชชั่นคุณคืออะไรหรือสิ่งไหนเพราะอะไรรู้ไหมพลังและแรงบันดาลใจความหวังต่างๆไฟต่างๆของคุณพลังต่างๆในชีวิตคุณมันเหือดหายไปหมดแล้วกลายเป็นคุณเนี่ยมีชีวิตที่เอาตัวรอดไปวันๆเดือนนี้ต้องจ่ายสิ่งนี้กี่บาทต้องทำสิ่งนั้นต้องปิดดีลอันนี้ต้องทำอะไรอย่างนี้ตามหน้าที่การงานต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวต้องทำทุกอย่างโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรที่เป็น purpose ของคุณจริงๆเลยนะคะนี่คือสิ่งสำคัญมากเพียงเพราะว่าคุณไม่ได้ค้นพบ passion ของคุณเท่านั้นเองมันยังอัดอยู่ใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวครูขอดูนิดนึงนะดูนิ่งๆนะคะโอเคครูก็แบบว่าหวาดเสียวเหลือเกินนะคะที่ครูบอกว่าสัญญาณเนี้ยนะคะเพราะว่าครูอยู่ชั้น31ด้วยที่เพนท์เฮาส์มันก็ค่อนข้างสูงแล้วก็พอเป็นหน้าฝนเนาะสัญญาณมันก็จะมีติดขัดหรือขาดหายบ้างนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะโอเคชีวิตของคุณนะครูบอกเลยสำคัญที่สุดคนเราเมื่อจะรู้สึกว่าเกิดมนุษย์ทุกคนเกิด2 ครั้งเกิดครั้งแรกคือเกิดตอนที่คุณออกมาจากท้องออกมาจากครรภ์มารดาออกมาจากท้องแม่อย่างครั้งที่2ที่คุณเกิดจริงๆอันนั้นคือเกิดธรรมดาแต่คุณจะเกิดจริงๆเมื่อคุณรู้ว่าจุดมุ่งหมายที่แท้จริงในชีวิตของคุณคืออะไรแพชชั่นของคุณคืออะไรคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรเพื่อทำสิ่งไหนในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนเมื่อรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรคุณเกิดมาเพื่อมีชีวิตแบบไหนอะไรที่เป็นแรงผลักดันคุณสู่ความสำเร็จคุณเคยไหมตั้งเป้าหมายไปงั้นแต่ก็ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรไม่รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงขับเคลื่อนเท่าไหร่เพราะคุณยังไม่เจอเจ้า2 สิ่งเหล่านี้ค่ะคุณอยากมีความสุขไปตลอดชีวิตไหมคุณอยากสำเร็จอย่างมั่งคงยั่งยืนไหมคุณอยากทำงานด้วยความสุขด้วยความสนุกทุกวัน
จนรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำงานไหมคนที่ใช้ชีวิตนะครูจะบอกว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับแพชชั่นของเขาอยู่กับมีเพอร์โพสมีจุดมุ่งหมายมีเป้าประสงค์ที่แท้จริงนะคะเขาจะทำงานด้วยความสนุกเหมือนกับว่าไม่ใช่การทำงานแล้วเมื่อคุณรู้สึกแบบนั้นคุณจะมีความรู้สึกมีวิวลิ่งที่อยากจะพัฒนาเจ้าสิ่งนั้นหรือเจ้างานนั้นของคุณให้ดีขึ้นเก่งขึ้นพิเศษมากขึ้นและนั่นแหละจะนำพามาซึ่งสกิลทักษะหรือแม้กระทั่งความใส่ใจในงานในอาชีพในบริษัทนี่คือเคล็ดลับที่บุคคลระดับโลกทั้งหลายเขาใช้คือทุกคนเขาทำในสิ่งที่เขารักนั่นเองครูจะบอกว่าชีวิตของคุณนะมีชีวิตเดียวคุณเลือกได้นะคะว่าคุณจะใช้ชีวิตในแบบของตัวคุณเองหรือทำตามผู้อื่นใช้ชีวิตตามครอบครัวตามเพื่อนฝูงหรือตามหาสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้องต้องการทุกคนมีโอกาสเลือกที่จะทำทุกสิ่งได้การที่คุณได้ทำสิ่งที่รักตามแพชชั่นทำตามเพอร์เพสของคุณจะทำให้คุณมีความสุขจะทำให้คุณมีพลังจะทำให้คุณมีกำลังใจทำให้คุณมีแรงบันดาลใจและสิ่งเหล่านี้จะเติมเต็มความฝันของคุณให้คุณมีความสุขตลอดเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่คนที่เจอเป้าหมายคนที่เจอเป้าประสงค์คนที่เจอแพชชั่นของเขาคนที่เจอว่าจุดมุ่งหมายเขาเกิดมาเพื่อทำอะไรชีวิตของคุณจะมีพลังแล้วก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณจะกระตือรือร้นอยากให้ตื่นมาอีกวันอีกวันอีกวันแล้วก็ก้าวหน้าแล้วก็ได้ทำมันคุณจะไม่รู้สึกว่าเบื่อกับงานอีกเลยตลอดชีวิตเพราะเมื่อมนุษย์เรานะคะเทคนิคคืออะไรเมื่อมนุษย์เราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเราจะทำสิ่งนั้นอย่างดีที่สุดและทำเต็มที่เมื่อคุณรู้สึกแบบนั้นปุ๊บคุณจะมีแรงผลักดันที่ทำให้คุณทำสิ่งนั้นเก่งขึ้นดีขึ้นสำเร็จมากขึ้นและนี่คือเหตุผลที่คุณสังเกตคนระดับโลกส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จระดับประเทศระดับโลกส่วนใหญ่ทำสิ่งที่ตัวเองรักทั้งนั้นแล้วคนที่ทำสิ่งที่ตัวเองรักนะครูจะบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จง่ายและไวกว่าคนอื่นก้าวหน้ากว่าคนอื่นเช่นเดียวกับพวกบุคคลระดับโลกทั้งหลายครูย้ำแล้วย้ำอีกเพราะคุณสามารถไปตรวจสอบได้เลยทุกคนทำในสิ่งที่เขารักทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของเขาทั้งสิ้นเขาทำในสิ่งที่ตัวเองรักชื่นชอบถนัดสนใจแล้วนำมาสร้างมันให้เป็นกลายเป็นธุรกิจหรือกลายเป็นสิ่งที่เขาทำสร้างตัวตนขึ้นมาสร้างรายได้ขึ้นมาจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องทนทำสิ่งที่เราไม่ได้รักไม่ได้ชอบไปเรื่อยๆเพียงเพื่อหาเลี้ยงชีพแต่คนเราสามารถเลือกนะคะที่จะทำสิ่งที่เรารักไปพร้อมๆกับการได้รับเงินหรือสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นได้นะคะครูบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นปัญหาระดับโลกเลยถ้าวันนี้นะคุณยังไม่รู้จักตัวเองแล้วบอกครูว่าครูเข้าใจกับครูที่ครูบอกเรื่อง passion เรื่อง purpose อะมันดีอย่างงู้นอย่างนี้หนูรู้ค่ะครูผมรู้ค่ะครับแต่หนูไม่รู้ค่ะว่ามันคืออะไรของหนูเนี่ยหนูหาไม่เจอหนูไม่รู้หรอกว่า purpose คืออะไรหนูไม่รู้หรอกว่า passion ของหนูจริงๆแล้วคืออะไรหนูยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ารักชอบถนัดอะไรครูจะบอกแบบนี้หากวันนี้คุณยังไม่รู้จักตัวเองไม่รู้ว่าแพชชั่นของคุณคืออะไรรักชอบหรือถนัดในสิ่งไหนสิ่งที่คุณต้องทำก็คือให้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองสิ่งใหม่ๆก้าวออกมาทดลองในสิ่งที่คุณคิดว่าน่าจะชอบน่าจะใช่อย่าอยู่ที่เดิมๆจุดหมายเดิมๆทำชีวิตแบบเดิมทุกวันเช้าตื่นมาไปทำงานกลับบ้านนอนเช้าตื่นมาไปทำงานกลับบ้านนอนคุณจะไม่มีวันได้เจออะไรใหม่ๆเลยคุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้ทดลองสิ่งใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าตัวคุณน่าจะสนใจลองทำดูลองเปิดโอกาสให้กับชีวิตและหัวใจของคุณเน้นใจเป็นตัวนำทางแล้วไม่นานคุณจะค่อยๆค้นพบว่ามีบางอย่างเราทุกคนมีบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวและพร้อมที่จะระเบิดออกมาเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ในด้านต่างๆแล้วเมื่อคุณค้นพบชีวิตคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตดูนิดนึงนะว่ามีคอมเมนต์อะไรโอเคไม่ค่อยเห็นเลยนะ
โอเคชีวิตไลฟ์สไตล์โอเคครูเห็นว่าทุกคนกดไลค์มากดหัวใจมาแต่คอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะคะต้องขออภัยด้วยงั้นครูอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะณวันนี้ครูก็มีเทคนิคนะคะแล้วก็มีข่าวดีมาบอกพวกคุณทุกคนด้วยนะคะณตอนนี้ที่ครูพิจารณามาแล้วว่ามีหลายๆอย่างที่มนุษย์เราติดขัดอยู่แล้วครูก็พิจารณาว่าณตอนนี้ลูกศิษย์ของครูนักเรียนของครูหรือคนที่ติดตามเพจครูเนี่ยต้องการอะไรมากๆที่จะสามารถที่จะนำไปพัฒนาแล้วเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลยนะคะครูก็เลยตัดสินใจว่าครูจะสอนคุณในคอร์สนี้คอร์สนี้คือคอร์สอะไรนะคะอย่างแรกเลยครูจะบอกว่าคอร์สนี้ชื่อว่า Unlock Your Passion Business ไม่ใช่ Passion เฉยๆไม่ใช่ Purpose เฉยๆและก็ไม่ใช่ Business เฉยๆครูจะสอนให้คุณปลดล็อก Passion ของคุณ Purpose ของคุณรู้ว่าตัวเองรักชอบและถนัดอะไรและสอนให้เปลี่ยนสิ่งนั้นให้กลายเป็นเงินด้วยเพราะอะไรหลายๆคนค้นหา passion หลายๆคนเรียนหลายๆคนศึกษาคุณพอรู้แล้วว่ามันคืออะไรแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะเดินต่อไปยังไงในการสร้างให้มันเป็นธุรกิจหรือทำต่อไปให้มันทำเงินให้กับชีวิตของคุณหรือเอามันไปสร้างธุรกิจหรือเอามันไปใช้กับชีวิตคุณได้ยังไงแต่คอร์สนี้ครูจะสอนคุณหาทั้ง passion และ purposeเพราะถ้าคุณมี passion อย่างเดียวแต่คุณไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตคุณแค่รู้ว่าคุณรักชอบอะไรคือแรงผลักดันอะไรคือแรงบันดาลใจของคุณมันเป็นยังไงคุณอยากเกิดมาเพื่อทำอะไรคุณรู้แค่นั้นแต่คุณไม่มีจุดมุ่งหมายไม่มี purpose ที่จะเอาไปใช้ว่าเฮ้ยจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชีวิตคุณนะมันคือเจ้านี่คุณก็จะกลายเป็นแค่คนหนึ่งที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแค่นั้นแต่ไม่ได้สร้างไม่ได้ทำอะไรให้โลกใบนี้มันดีขึ้นหรือแม้กระทั่งชีวิตคุณดีขึ้นเลยทำไมครูย้ำแบบนี้เพราะเมื่อตัวคุณเองดีขึ้นเมื่อตัวคุณเองสำเร็จมากขึ้นครอบครัวของคุณญาติของคุณพ่อแม่พี่น้องของคุณเพื่อนของคุณและทุกคนในชีวิตคุณย่อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยและเมื่อคุณเป็นมากกว่านั้นเมื่อคุณสร้างได้มากกว่านั้นทุกธุรกิจที่คุณสร้างทุกโปรดักที่คุณสร้างทุกสิ่งที่คุณสอนหรืออะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะทำสินค้าหรือบริการอะไรมันคือการสร้างคุณค่าและแก้ปัญหาให้กับคนอื่นทั้งสิ้นมีผู้คนอีกมากมายนับพันนับหมื่นนับแสนคนที่กำลังรอความช่วยเหลือจากคุณอยู่ถ้าคุณยังไม่รู้เราทุกคนมีบางอย่างที่ถนัดและไม่ซ้ำกันด้วยถ้าคุณหาสิ่งที่เป็นของตัวคุณให้เจอหาคีย์เวิร์ดของคุณให้เจอแล้วคุณจะไปได้อีกไกลมากๆนะคะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้คือทางลัดในการปลดล็อกแพชชั่นของคุณค้นพบแพชชั่นแรงบันดาลใจและจุดประสงค์ที่แท้จริงว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรเนี่ยนะจากภายในตัวคุณจะรู้ทุกอย่างเลยและนำมานี่คือสำคัญคือสร้างเป็นตัวตนของคุณและสร้างเป็น passion business คือ business ที่เกิดจาก passion ของคุณและทำให้คุณได้มีโอกาสสร้างรายได้จากสิ่งที่คุณรักนี่คือสิ่งที่ครูจะสอนต่อไปนี้เพราะนี่คือเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะเมื่อคุณค้นพบแล้วคุณเปลี่ยนหรือ transform passion นั้นให้มันกลายเป็นธุรกิจให้มันกลายเป็นสิ่งที่สร้างเงินหรือทำเงินให้กับคุณได้คุณจะได้ทำ2 อย่างไปพร้อมๆกันคือทำสิ่งที่คุณรักและมีรายได้ด้วยคุณไม่จำเป็นต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเช่นทนทำงานที่ไม่ได้รักเพื่อรายได้บางอย่างในชีวิตหรือเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆหรือไม่ได้ทำสิ่งที่รักสักทีหรือบางคนเลือกทำสิ่งที่รักแต่เขาไม่เรียนรู้ว่ามันเป็น passion business ได้ยังไงมันสร้างรายได้ได้ยังไงที่จะเอามาแมทช์กันแล้วทำให้คุณสามารถทำสิ่งที่รักและสร้างรายได้ไปพร้อมๆกันมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณทำให้ทุกวันแห่งการทำงานเป็นเรื่องสนุกและมีความสุขสุดๆสำหรับคุณนะคะคอร์สนี้จะเป็นคอร์สออนไลน์บวกเวิร์กช็อปนะคะที่เข้มข้นมากๆในซีรีส์ Unlock เหมือนกันชื่อว่า Unlock Your
passion business เอา passion ขึ้นก่อนเพราะค้นหา passion ก่อนแล้วถึงไปทำเป็น business ครูจะพาคุณไปค้นพบตัวตนของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดรู้อย่างแน่ชัดว่าคุณต้องการอะไรเกิดมาเพื่อทำสิ่งไหนรักชอบสนัดสิ่งไหนและสร้างสิ่งนั้นให้กลายเป็นธุรกิจและทำเงินให้กับคุณใครที่ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยฉันเกิดมาเพื่อทำอะไรรักชอบสิ่งไหนจะเป็นยังไงชีวิตจะเป็นยังไงต่อไปครูตั้งใจสอนคอร์สนี้มากๆเพราะว่าหลายคนถามคำถามนี้ขึ้นมาตลอดเวลาเลยแล้วครูก็เห็นว่าชีวิตหลายคนไม่มีความสุขไม่แฮปปี้กับชีวิตเพราะเขาขาดสิ่งนี้นาทีที่คนเรารู้ว่าคือสมัยก่อนทำไมครูถึงรู้ครูเองก็เคยผ่านมาก่อนแล้วก็เคยปลดล็อกหลายๆคนที่เขาเจอ passion ของตัวเองให้เขาได้มีโอกาสได้ทำตามเป้าหมายตาม purpose ทำเป้าประสงค์จุดประสงค์ของชีวิตของเขาสมัยก่อนเหมือนกันครูเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้จะทำอะไรอ่ะคนเขาบอกว่าทำไอ้นี่ดีก็ทำไอ้นู่นดีก็ทำเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วก่อนเริ่มรู้จักกฎแรงดูดก่อนที่จะเริ่มศึกษาเรื่องพวกนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันเกิดมาทำไมแล้วฉันจะทำอะไรทำไปเพื่ออะไรแล้วเราก็ไม่รู้อะไรเลยจนมาวันหนึ่งได้เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตเมื่อครูรู้ว่าสิ่งต่างๆที่ครูทำสิ่งต่างๆที่ผ่านมาทุกประสบการณ์ในชีวิตที่เคยพบเจอไม่ว่าเลวร้ายแค่ไหนมันคือสิ่งท้าทายที่ให้ครูสอนครูที่เรียนรู้ผ่านมันมาเป็นประสบการณ์และณวันนี้ครูได้มาใช้ในการสอนพวกคุณทุกคนมันคือประสบการณ์อันล้ำค่าที่มันสามารถที่จะเอามาถ่ายทอดและช่วยเหลือคนอื่นได้เพราะแพชชั่นของครูจริงแล้วคือการเปลี่ยนชีวิตคนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ครูสอนเนี่ยคือสิ่งที่ครูชอบที่จะทำให้เห็นคนมีชีวิตที่ดีขึ้นเห็นคนมีชีวิตที่เปลี่ยนไปเห็นคนก้าวหน้ามากขึ้นเห็นคนบอกว่าปลดล็อกทุกครั้งที่มีคนส่งอินบ็อกซ์เข้ามาความรู้สึกฟีลลิ่งมันจะเป็นแบบนี้คือทุกคนส่งอินบ็อกซ์เข้ามาว่าสำเร็จแล้วหรือชีวิตดีขึ้นหรือได้รับอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นจากทางไหนก็ตามครูจะรู้สึกดีมากๆเลยเพราะมันเป็น purpose ของครูว่าครูจะต้องเปลี่ยนชีวิตคนให้ได้อย่างน้อยก็1 ล้านคนขั้นต่ำที่สุดในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยตั้งใจที่จะทำคอร์สนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณได้ปลดล็อกและสร้างธุรกิจที่ทำเงินให้กับคุณจริงๆจากสิ่งที่คุณรักคุณจะพัฒนามันง่ายขึ้นคอร์สนี้นะคะเน้นภาคปฏิบัติและเนื้อหาส่วนใหญ่ไม่ซ้ำกับคอร์สอื่นเลยในคอร์สจะประกอบด้วยบทเรียนบวกเวิร์กช็อปนะคะเยอะแยะเต็มไปหมดมีรายละเอียดตั้งแต่หาแพชชั่นหาตัวตนหาสิ่งที่คุณรักชอบถนัดหา purpose นะคะปลดล็อกเกี่ยวกับความคิดตัวตนของคุณแพชชั่นของคุณเชื่อมต่อตัวตนภายในเพื่อรู้อย่างได้ชัดว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรจุดมุ่งหมายของคุณคืออะไรนะคะและการนำแพชชั่นของคุณไปเปลี่ยนเป็นธุรกิจในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมกับตัวคุณและไลฟ์สไตล์ของคุณบางคนทำธุรกิจแต่ทำผิดที่บางคนรู้ว่าแพชชั่นของฉันนะเรื่องอาหารฉันหลงไหลมากแต่ปรากฏว่าก็เลยคิดว่าต้องทำร้านอาหารปรากฏว่าไลฟ์สไตล์ชอบเดินทางท่องเที่ยวไม่ชอบอยู่กับที่ไม่ชอบเช็คไม่ชอบดูไม่ชอบตรวจสอบไม่มีความรู้สึกอยากจะทำธุรกิจแนวนี้เลยทำไปแล้วก็ไม่ชอบรู้สึกยุ่งยากรู้สึกไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันรู้สึกนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้ล้มเลิกไปคุณเคยเห็นไหมบางคนที่ทำบางธุรกิจแล้วก็ล้มเลิกไปง่ายๆหรือว่าทำได้ไม่ต่อเนื่องนั่นก็คือสิ่งนั้นน่ะไม่ใช่แพชชั่นของเขาและเขาเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณมีแพชชั่นแล้วมันต้องมี purpose ด้วยนะคุณต้องรู้ด้วยนะว่าสุดท้ายและจุดประสงค์เนี่ยแพชชั่นสมมติคุณหลงไหลในเรื่องอาหารมากคุณไม่จำเป็นต้องทำร้านอาหารก็ได้คุณต้องหาให้เจอก่อน purpose ของคุณคืออะไรถ้าจุดมุ่งหมายของคุณคือทำให้ทุกคนได้กินอาหารที่อร่อยที่สุดโอเคร้านอาหารอาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคุณแต่บางคนอาจจะไม่ใช่บางคน purpose คือทำให้คนรู้จักกินอาหารได้ถูกต้องเขาอาจจะกลายเป็นนักโภชนาการที่เก่งแล้วดังมากๆก็ได้ทุกอย่างแต่ละคนมีคนละแบบที่ไม่เหมือนกันแล้วคุณสามารถที่จะสร้างได้หมดและนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะคอร์สนี้นะคะครูบอกก่อนว่านอกจากเรียนแบบนี้แล้วก็สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์และยังมีโบนัสคือเทคนิคการต่อยอดไอ้แพชชั่นของแพชชั่นบิสเนสของคุณเนี่ยให้กลายเป็นธุรกิจที่ใช้กฎแรงดึงดูดเข้าไปช่วยแล้วสร้างให้มันแตะทะลุล้านแบบง่ายๆนะคะซึ่งคอร์สนี้ครูออกแบบมา
เป็นสัมมนาสดออนไลน์ซึ่งคุณจะได้เรียนสดรอบแรกนะคะในวันที่ 24 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะเป็นเสาร์ที่ 24 มิถุนาแต่ถ้าใครไม่สะดวกไม่ว่างสมัครย้อนหลังอะไรต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนตอนไหนก็ได้นะคะแต่เทคนิคคือเรียนให้จบในครั้งเดียวจะได้ผลดีที่สุดเพราะมันคือการแฮ็กจิตใต้สำนึกครูย้ำและเนื้อหามันจะเน้นเข้มข้นทรงพลังและมีเวิร์กช็อปตลอดเวลาเพื่อให้คุณนะคะค้นพบตัวเองได้จริงๆซึ่งคุณสามารถที่จะถ้าไม่ว่างนะคะในวันที่ 24 คุณสามารถเรียนออนไลน์วันไหนเวลาไหนก็ได้แล้วทบทวนซ้ำได้ตลอดไม่มีหมดอายุค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับวันนี้ราคาปกติ 7,500 บาทแต่ทุกคนที่ดูไลฟ์นี้นะคะซูเปอร์แอริเบิร์ดจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะลดเหลือ 2,999 บาทท้วนเท่านั้นนะคะซึ่งถ้าเป็นนักเรียนเก่าคอร์สอันล็อกอยู่แล้วนะคะเคยเรียนอันล็อกใดมาก็ตามลดเหลือ 2,500 บาทเมื่อชำระภายใน 31 พฤษภาคมนี้ชำระได้ทั้งโอนเงินและตัดบัตรเครดิตนะคะครูอยากจะบอกว่าทุกคอร์สมันมาจากประสบการณ์การใช้ในชีวิตจริงๆของครูที่เอาไปใช้แล้วสำเร็จไม่ใช่ศึกษามาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นครูมั่นใจว่าถ้าคุณเรียนรู้แล้วฝึกตามแล้วนำไปใช้ทำเวิร์กช็อปตามที่ครูสอนจริงผลลัพธ์ที่คุณได้กำไรเกินกว่าค่าคอร์สอย่างน้อย 5-10 เท่าฟรีบวกกำไรอย่างแน่นอนขอให้คุณตั้งใจและเอาไปทำสำหรับซูเปอร์ VIP นะคะหลายๆคนถามมาตั้งแต่ตอนที่ลงแล้วเนาะซูเปอร์ VIP ครูรับแค่5ท่านนะคะมาเรียนสดที่เพนท์เฮาส์ครูพร้อมเวิร์กช็อปพิเศษและดินเนอร์กับครูถามคำถามส่วนตัวได้ราคาปกตินักเรียนทั่วไป 12,500 บาทต่อท่านคนที่เป็นสมาชิก ULS นะคะหรือว่าลดเหลือ 9,999 บาทจองได้ที่ทาง inbox นะคะหรือโทรSuper VIP นะคะโทรมาได้ที่ 0641082999 นะคะอันนี้เป็นลักษณะของ Super VIP แต่ถ้าเรียนธรรมดาก็เป็นราคาพิเศษ 2,999 บาทถึงสิ้นเดือนนี้และถ้าใครยังไม่ได้เรียน Unlock Series ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น Money Power Habit อะไรต่างๆแล้วอยากเรียนควบคู่กันหรือรวมกันไปหมดครูก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะเป็นเซตพิเศษแบบครบทุกคอร์สเลยมีทั้งหมดแค่50เซตเท่านั้นนะคะสมัครก่อนได้สิทธิ์ก่อนก็จะลดไปเยอะมากนะคะรู้สึกว่าจาก 30,000 เหลือ 12,000 เนาะก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกับทางทีมงานได้นะคะสุดท้ายนี้แล้วนี้ครูอยากจะบอกกับพวกคุณทุกคนว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะมาจากไหนตอนนี้คุณอยู่จุดไหนของชีวิตจะรู้หรือไม่รู้ว่าแพชชั่นของคุณคืออะไรจะมีจุดประสงค์ในชีวิตของคุณหรือเปล่าไม่สำคัญแต่ณวันนี้คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะปรับจะเปลี่ยนจะสร้างจะค้นพบตัวเองไหมคุณลองถามใจตัวคุณเองดูว่าณปัจจุบันนี้คุณอยากทำอะไรคุณอยากเป็นสิ่งไหนถ้าโลกนี้ไม่มีข้อจำกัดเลยแล้วเริ่มทำมันเริ่มลงมือทำตามสัญชาตญาณของคุณตั้งแต่วันนี้ครูขอย้ำคำว่าสัญชาตญาณคำว่าอินเนอร์เนี่ยคือมันอยู่ข้างในนี้มันอยู่ในจิตวิญญาณของคุณแล้วมันเชื่อมต่อกับจักรวาลคุณต้องทำตามหัวใจไม่ใช่ตามสมองนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาครูอยากให้คุณไปดูย้อนหลังแล้วเช็คชีวิตของคุณว่าคุณเข้าข่ายใน4ข้อนี้ไหมถ้าคุณอยู่ใน1ใน4ข้อนี้รีบปรับรีบเปลี่ยนรีบดูแลตัวเองให้เร็วที่สุดนะคะแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาในไลฟ์นี้นะคะจะทำให้คุณได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นและรู้ตัวเองมากขึ้นว่าต้องปรับปรุงอะไรและสิ่งไหนในชีวิตบ้างนะคะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะลองไปดูย้อนหลังใครที่สนใจที่จะสมัครเรียนนะคะราคา 2,999 นะคะหมด 31 พฤษภาเท่านั้นสำหรับ300ท่านแรกซึ่งหมายความว่าถ้า300ท่านครบก่อน31 พฤษภาก็ปิดก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ครบก็ภายใน31 พฤษภาแล้วแต่อันไหนก่อนนะคะก็สามารถที่จะอินบ็อกซ์เข้ามาได้คอร์สนี้เป็นคอร์สที่สำคัญมากๆถ้าคุณไม่รู้เลยว่าแพชชั่นของคุณคืออะไรเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของคุณคืออะไรคุณจะไม่มีพลังในการดำเนินชีวิตเลยและนี่เป็นสิ่งที่ครูผ่านมาเมื่อครูรู้ปุ๊บว่าแพชชั่นของครูคือการเปลี่ยนชีวิตคนนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะเป็นเวลาประมาณ
ประมาณ4 ปีประมาณ4 ปีได้ชีวิตของครูไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลยครูสร้างธุรกิจที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้เพิ่มขึ้นในด้านต่างๆตลอดเวลาแล้วแฮปปี้มากเพราะเราให้มากกว่าที่เราได้รับคำนี้สำคัญนะคะยิ่งให้ยิ่งได้รับทุกสินค้าทุกบริการทุกผลิตภัณฑ์ของคุณต้องให้มากกว่าเงินที่เขาจ่ายมาเสมอนี่คือเคล็ดลับสำคัญแล้วสิ่งนั้นน่ะจะย้อนกลับมาหาตัวคุณให้คุณกลายเป็นคนที่มีความสุขประสบความสำเร็จแล้วช่วยเหลือผู้คนได้อีกมากมายค่ะวันนี้นะคะครูขอลาไปก่อนใครที่เพิ่งมาไปดูย้อนหลังนะคะจะได้เข้าใจและใครที่ต้องการปลดล็อก passion ปลดล็อก purpose และที่สำคัญสร้างมันให้เป็น business ที่ทำเงินให้กับคุณได้จะดีกว่าไหมในเมื่อทุกวันนะคุณต้องทำธุรกิจคุณต้องทำงานต้องทำทุกอย่างอยู่แล้วคุณจะอดทนทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รักไม่ได้ชอบไปทำไมจะดีกว่าไหมถ้าคุณได้ทำงานแล้วทำในสิ่งที่คุณรักด้วยแล้วมีความสุขและสำเร็จไปพร้อมๆกันนี่คือสิ่งที่ครูอยากบอกพวกคุณทุกคนค่ะวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับวันนี้มาเรียนคอร์สนี้เป็นไงบ้างครับจะบอกสั้นๆเลยนะคะว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยต้องการที่จะมีพลังมี power ในตัวเองในทุกๆด้านมากขึ้นคุณต้องลงเรียนคอร์ส Unlock Your Power ค่ะครูอ้อรับรองว่าสุดยอดจริงๆแล้วคุณจะสามารถที่จะปลดล็อกตัวเองในด้านต่างๆในทุกๆด้านที่คุณต้องการค่ะครับสวัสดีครับวันนี้มาเรียนคอร์ส VIP Unlock Your Power เป็นไงบ้างครับค่ะโอเคค่ะเนื่องจากมีคำถามเยอะนะคะเดี๋ยวครูกลับมาบอกพวกคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคครูจะบอกว่าอย่าคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์นี้นะคะคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์นี้เนี่ยทีมงานอาจจะไม่เห็นนะคะแล้วคุณอาจจะพลาดการสมัครไปขอให้คุณอินบ็อกซ์เข้ามานะคะแล้วก็หลายๆคนถามคุณอุบลถามว่าไม่มีพื้นฐานกฎแรงดึงดูดเลยเรียนได้ไหมคะเรียนได้ค่ะถ้าคุณเป็นนักเรียนใหม่แบบใหม่จริงๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะครูจะให้คอร์สปรับพื้นฐานคุณแถมไปด้วยคุณเรียนพร้อมกัน2คอร์สนี้ได้เลยนะคะโอเคแล้วใครที่บอกว่าเรียนค่ะครูสมัครค่ะครูนะคะรบกวนอินบ็อกซ์เข้ามาเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนั้นอาจจะไม่เห็นนะคะคุณอาจจะเสียสิทธิ์ได้นะคะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวครูจะมีโครงการพิเศษนะคะชื่อว่า LOA 7 Day Challenge นะชวนคุณมา Challengeเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกันเอาให้เห็นผลลัพธ์เลยภายใน7 วันนะคะเพราะฉะนั้นติดตามเพจครูได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะเราจะมาเล่นกิจกรรม LOA 7 Day Challenge กันตั้งเป้าหมายของคุณมาแล้วก็ครูจะสอนเทคนิคการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะจริงๆครูจะสอนในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม LOA Thailand ที่ครูทำขึ้นมาเพื่อแชร์เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดนี่แหละแต่นี่เป็นครั้งแรกนะคะของการทำ Challenge นี้ครูจึงตัดสินใจที่จะทำรอบแรกนี้ที่หน้าเพจเพื่อให้พวกคุณทุกคนได้มีโอกาสในการฝึกกฎแรงดึงดูดตรงๆกับครูด้วยนะคะ7 Day นะคะChallenge เนาะ LOA 7 Day Challenge นะคะเดี๋ยวพบกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปและสำหรับใครที่ต้องการจะเรียน Unlock Your Passion Business นะคะติดต่อ inbox กันเข้ามาได้เลยด่วนนะคะ300ท่านแรกเท่านั้นลดจาก 7,500 เหลือ 3,500 บาทนะคะวันนี้ครูขอลาไปก่อนอย่าลืมเอาความรู้ที่ครูสอนไปใช้และคืนนี้ฟัง Good Night ก่อนนอนด้วยนะคะวันนี้ครูขอลาไปก่อนค่ะหลับฝันดีในอ้อมกอดของจักรวาลนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็สำหรับคนที่มีความเชื่อที่ติดตัวมานานๆอะไรเงี้ยมันต้องมาคอร์สนี้ค่ะเพราะว่าแต่ความเชื่อที่ติดแบบบล็อกทำให้เราไม่อยากแอคชั่นทำอะไรหรือว่าไม่กล้าที่จะไปประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยทำไมถึงติดอยู่ถึงไม่เริ่มลงมือทำสักทีอย่างเงี้ยค่ะไอ้คอร์สนี้แนะนำเลยนะคะดีมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับวันนี้มาเรียนเป็นยังไงบ้างครับอยากบอกว่าเยี่ยมมากเลยนะคะท่านใดที่ยังไม่เข้ามาในคอร์ส Unlock Your Power ตรงนี้ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะสามารถปลดล็อกได้ทุกๆเรื่องขอบคุณคุณครูพูดมากขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับมาเรียนคอร์สนี้ครับสวัสดีครับวันนี้ยอดเยี่ยมมากค่ะถ้าได้มาเรียนแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมเราถึงยังไม่มี power ทำไมเรายังไม่มีพลังต้องมานะคะแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณนี่ยอดเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณมากครับ